เป็นได้ไหมเราจะป้อนอาหารมีได้ ตัวอะไรล่ะอ้วน นี่ที่ไรอ่ะ นี่ก่อนครับหนึ่งสองสามสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ ที่สวนสัตว์ สวนสัตว์อยู่ในกรุงเทพอ่ะเราไปดูกันเลยไหมไปกันเลยชื่อนี่คือ อะไรนะลามะสตาร์ฟไว้ ลูกยุงอ่ะ ให้สตาร์ฟไว้ป่ะเราไปดูข้างหน้ากัน นี่ไม่ใช่ของจริงของปลอมมัน ใช่ เรื่อง ป่ะ ของปลอม ของจริงที่มันตายแล้วอ่ะลองจับดู ไม่ต้องกลัวป่ะมาจับนิ่มไหมอ้าวมาเจอหมาก่อนแมว มึงนะคาเฟ่แมวไง อ๋อเหรอ คาเฟ่อะไรนะ คาเฟ่แมว คาเฟ่ตู้เก็บ ขอบคุณเพื่อนสินี่คือตัวอะไรห้ามเอานิ้วแหย่นะ เงินดิง คือลิงอะไรเนี่ย จำไม่ได้ มาแล้วอู้เขาถืออะไรอยู่ แครอท แครอทอร่อยไหม นี่เขามานั่งดูให้ เขา เรา มากินโจ อร่อยไหมถามเขาสิ อร่อยหรือเปล่าถามเขา เอา เสียงเคี้ยวกับ เราต้องให้อาหารเขา และคุณ และคุณมันจะตัวใหญ่ บอกคุณเพื่อนอันนี้คือตัวอะไรและ และคุณ ว้าว กรงไม่มี น่ารักจัง เป็นได้ดูเขาหมุนตัวเขาหมุนตัวโชว์เมื่อกี้อ่ะหมุนไหมเออ ดูมีครับเขาหมุนแม่หมุนหมูแฮมสเตอร์ ว้ายดูท่านอน คือตัวอะไร คืออะไรอ่ะ ไม่เห็นหน้าเลย ห้อง ฮะอุ้ยไม่ใช่ ครับวินเนอร์มาดูตัวนี้ก่อน ตัวอะไรอ่ะ เหมือนหมาเลย แต่ไม่ใช่โอ้ยดุนะเนี่ย เหมือนเสือเลย เกิดเหตุ ดูตัวนั้นใช่ ถ้าเราเข้าไปจะเป็นอะไรนะ เกิดเหตุ เกิดเหตุยังไง เกิดเหตุ เราจะโดนมันทำร้าย ทำร้าย โอ้ย มองไม่เห็นทาง อาหมุนเป็นน้ามาดูตาเขาสิ จับได้ไหมคะ
วินเนอร์จับไหมว้าย เขาจะเอาบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะฟึบจ้าเอ น่ารักจัง ตัวเล็ก ทำไมเหลืองจังเลยล่ะตัวเนี้ย ไม่น่ารักจังเลย สวัสดีค่ะ น่ารักไหม ไปเราไปดูวินเนอร์2 สี เนี่ยตัวนี้มา 2 สีเลยสีเลยไปสีนี้ก็มา ไม่มีอาหารให้ เขาไม่มีเพื่อนทำยังไงอ่ะ เนื้อถามดิเหงาไหม โอ้ยดูสีดูท่านั่ง มันน่ารัก มาแล้ววินเนอร์มาแล้ว เหงาไหม วินเนอร์ดูเขาจะหมุนหรือเปล่า เขาไม่ได้หมุน บ๊ายบายเขาหน่อยโอ้โหโชว์ปีน จะปีนขึ้นสูงไปตรงนั้นเลยนะตรงนั้นอ่ะเขาจะปีนเลยนะเนี่ย ไปเราไปดูตัวต่อไปกันเถอะ ต่อไป เดินลงมาได้แล้วคุณลูกปักมือ ล่าเหรอ คาบิบาร่าเขาบอกคาบิบาร่า นู่นไงโอ้ถ่ายรูปกับคาบิบาร่าตัวอะไร อันนี้คือตัวอะไร มีปันมาก กะปิปลาร้าเหรอตัวเบลเลอร์เลย ว้ายทำไมตัวใหญ่จังเลยขวางทางเลย ไม่ให้เราไปเลย เอาเขาเหมือนทางผิดเลยอ่ะ เขาปิดทางเอาไปเนอะ2 ข้างถูชุบเอกไหม ไป ไปเดินดูกันเดี๋ยวไปเล่นดูตัวไหน เดี๋ยววันนี้ขอถ่ายวินเนอร์ดูข้างบนสิวินเนอร์ดูตัวนี้ รูปเลยลูกได้ดูเขาดีจับน้องจับหัวห้ามจับปาก นี่ตัวข้างบนไปลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นลองจับดูมาจับตรงนี้เขาเนี่ยจับดูนี่ทำนี่ระวังโดนตาทำไม่เล่นเลยเขาง่วง แล้วตัวนั้นอ่ะตัวนั้น ไปหนีตัวข้างบนแถบเข้าไปทำอย่างนี้ ช้าเฮ้ยนั่นเนี่ยระวังนะลูก
ดูเฮ้ยดูมันมิจะถ่ายตอนมันแคะเนี่ยไป มันจะเกลือ วินเนอร์เหงาไหม วินเนอร์ไปใกล้ๆดูเขามีเพื่อนไหมเนี่ย แกะเขาไม่มีเพื่อน ไอ้อุ่นดีกว่า น่าดี ปูดมาแล้วเขาจะเราต้องไปด้านนู้นแล้วเขาจะเดินมาตัวนี้ตัวใหญ่มากแต่บางมันพ่นน้ำลายใส่ ใช่ชอบพ่นปูดกับอันเนี้ยกับอะไรนะลามะ ถ้าไม่พอใจปุ๊บใส่ไม่มีอาหารอร่อยไหมอร่อยเปล่าเขาจะดูไหมเนี่ยอันนี้ก็รับ ไปดีกว่า อย่าดูลายไม่โอ้ยไปเนอร์ดูสองตัวนั้นสิ ครับคานุว่าเรามีอาหารเฮ้ย ไม่มีอาหารเลย เขาอยู่อย่างนี้เนี่ยเขา เขาจะขออาหารเรานะสิ เอ้ยทำไมแย่กันงาเอากัดกันแล้วกัดกันแล้ว เอากัดกันเอา จี้กัน มาเล่นกัน เอาเหรอ ใช่เขาจะจี้กัน ที่เลยด้วย ลมด้วยเออใช่เบบี ไอ้นี่ก็จะออกอยู่นี่ มีครับ ปอก ใช่ ทำไมมันขยับตัว ไป มีตัว เอาออกมาแล้ว มีครับมันวิ่งเร็วเห็นไหม ดูวินเนอร์ตัวนี้ก็ท้องถ่ายอย่างนี้เหมือนอึ่งเลย ครับ ไหม ครับ เปิด นี่ เสียงแก๊สแก๊สมันออก นี่ มา นะค เล รั ย บ เหรอ ครับ ครับระวังมันกัดนะ ผมมันจะใหญ่เลยขนาดนั้น วิธีเรียกเขาเหรอโผล่ขึ้นมาหน่อย ร้องไงมาร้องว่าไงมันร้องยังไงอ่ะฮึมันได้ยินเสียง เฮ้ยเสียง พี่เขาจะให้อาหาร ให้อาหารเหรอลูก เก็บพี่เขาจะเก็บ ดูมันดูทำหน้า กลัวไม้นี่มันกลัวไม้ กุญแจด้วย แต่มันก็อยู่ในห้องเย็นนะ เอ้ย ตัวอะไรไม่ได้ถามเลย ตาเขาสีชมพู มีครับมีนั่นนี่ ครับ ครับ ใหญ่ นี่อันนี้สีน้ำตาลนิ้วโอเค กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ช่องวินเนอร์ด้วยนะ บ๊ายบาย เย้